applaud คือการปรบมือapplauded ใส่เวลาลงท้ายด้วย d ใส่ ed เข้าไปเพิ่มอีกหนึ่งเสียงโอเคไหม The judges scribble notes about their costumes scribbled ก็คือการเขียนแบบยึกอย่างเงี้ยการจดแบบเร็วๆอ่ะ scribbles โอเค scribble notes ก็คือแบบจดสวย alright so a gasp filled the auditorium as a huge dragon lumbered out onto the stage. It was 8 feet long. Its tail waved back and forth. Streams of red ribbon flickered from the dragon's mouth, giving the look of flames coming from the fire-breathing breast. ปวดปากแล้วค่ะ Okay. A gasp, a gasp filled the auditorium คำว่า gasp หมายถึงการ นี่คือการ gasp มีสะพึกนะ gasp ก็คือการเหมือนกับเห็นอะไรแล้วรู้สึกตกใจจนแบบไม่หยุดหายใจไปเลยอย่างเงี้ยรู้สึกแบบ เนี่ยคือการ gasp นะคะ filled the auditorium ก็เลยหมายความว่าเป็นยังไงโอ้โหแปลไทยเป็นไทยอีกทีมันก็หมายความว่าทุกคนในหอประชุมก็คือแบบหยุดหายใจไปเลย gasp เพราะว่าอะไรคะ as ตอนไหนคะตอนที่เห็นนะคะ huge very big huge dragon lumbered out onto the stage huge dragon ก็คือเป็นมังกรที่ใหญ่มากทีนี้คำว่า lumbered out onto lumbered มันคือการเธอคิดภาพอะไรใหญ่ๆแล้วพยายามจะเข้าไปในที่ไหนสักที่ออกมาแล้วมันจะแบบเนื่อยตุยยัดมันจะแบบค่อยสเปะสปะอยู่แถวนั้นน่ะเขาเรียกว่า lumber อาจจะมีภาษาไทยแต่ฉันคิดไม่ออกนะคะ มันก็พยายามที่จะแบบอึกอักขึ้นไปบนเวทีนั่นเอง 8 feet long 8 feet 8 ฟุตฟุตหนึ่งมี30เซนเธอก็คูณ8เข้าไป83เท่าไหร่24 240เซน ต้องแบ่งมาตรวัดกันด้วยนะใช่อุ้ยอ้ายตุ้มเตี้ยมขอบคุณคิมบี้ขอบคุณค่ะ so it was 8 feet long นะคะอุ้ยยาวต้อง8ฟุตเด้อits tail ตรงนี้เธออย่าไปสับสนนะไม่มี apostrophe s นะคะถ้ามี apostrophe เป็น it อันนั้นจะเป็น it is เป็น contraction คือการย่อส่วนย่อรูปถูกไหมแต่เวลาเราเจอ its ที่มันไปด้วยกันแบบนี้โดยที่ไม่มีapostrophe เนี่ยมันหมายความว่าของสิ่งนั้นก็คือเป็น possessive adjective ถูกไหมเช่น your my เนี่ยมันก็เป็น it นะคะ its tail waved back and forth ก็เลยหมายความว่าหางของมันเนี่ย wave back and forth ก็คือเป็นไงไม่ได้โบกมือนะหางของมันก็คือมัน wave มันเป็นคลื่นใช่ไหมก็ back and forth ก็คือไปมา streams of red ribbons flickered from the dragon's mouth คำว่า ribbons เขียนแบบนี้นะภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียว ribbon บ้านเรานี่แหละเวลาเขียนภาษาอังกฤษเขียนเป็น ribbon นะคะออกเสียงว่า ribbons นะคะน่าจะเป็นคำยืมเพราะฉะนั้นอาจจะแบบไม่ถูกหลักภาษาโดยของมันซะทีเดียวribbons เวลาเขียน ribbons นะเวลาอ่าน ribbons okay so stream of red ribbons flickered from the dragon's mouth stream of จำได้ไหม stream of ในที่นี้หมายความว่ามันเยอะๆสายของอะไรสักอย่างที่มันเยอะๆนี่รูปภาพมันคือตรงนี้เด้อมันก็ออกมาจาก mouth ใช่ไหมคะ mouth ปากนะปาก mouth แป๊บนึง excuse me so giving the look of flames coming from the fire-breathing beast. Okay, flicker คือกระพริบflicker มันกระพริบมันกระพริบ The dragon's mouth giving the look of flames หมายความว่าไงก็มันก็เลยทำให้ดูเหมือนว่าเป็นอะไรคะ
เป็น flame ไงใช่ไหมเป็นไฟอ่ะcoming from the fire breathing beast อันนี้คืออสูรกายอะไรอย่างนี้เป็น dragon น่ากลัวอะไรเงี้ย fire breathing ก็คือตรงตัวเลยหายใจเป็นไฟนะคะ Halloween costume competition. It was the Reynolds twins, one wearing the dragon's head, the other its body. The audience applauded wildly. The judges scribbled furiously. Ooh. It was the Reynolds twin นะคะก็คือน้องเป็นฝาแฝด twins แปลว่าฝาแฝดนะคะ one wearing the dragon's head ก็คือคนหนึ่งก็เป็นไงใส่หัวตรงนี้ the other its body ก็เป็นไงตัวตรงนี้สังเกตปะ its body ไม่พูดเลยนะว่า dragon body ไม่พูดแล้วนะพูดทิ้งไปเลยเหลือแค่ its body ก็คือ context ก็คือเข้าใจแล้วนะคะ The audience applauded widely applauded widely ก็คือเป็นยังไงตบมืออย่างแบบกว้างขวาง ตบมืออย่างป่าตบมืออะไรวะ ไม่ใช่นะ applauded widely ก็คือเหมือนโอ้ทุกคนยืนปรบมือทุกคนทุกที่อะไรอย่างนี้ The judges scribbled furiously แปลว่าอย่างแบบfurious ที่จริง furious มันหมายความว่าโมโหแบบ very angry ก็ได้นะ fast and furious อย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าพอมาใช้ใน context นี้เห็นไหม context สำคัญนะแปลภาษาอังกฤษ scribble furiously ไม่ได้หมายความว่าจดอย่างโมโหนะแต่จดแบบโอ้โหดีเทลการชุดมันเยอะมากอันนี้ดีอย่างเงี้ยเขาก็ scribble จดไว้นะคะดูซิวันนี้เราเหลือกันอีกประมาณ30นาทีขอ10,000ถึงไหมถึง10,000 ไลค์ไหมเธอว่า ต้องไปเรียกคนมาช่วยกดใช่ไหมOkay, so, wow, Harris whispered to his friends backstage. That is a great costume. I guess we didn't see it before because they couldn't wear it at the same time in class. Wow, Harris whispered to his friends backstage. That is a great. ยังมีหลายคนออก get very get no great.This is a great costume โหยชุดเลิศมากเด้อนะคะ I guess we didn't see it before ฉันเดาว่าเราไม่เห็นมันมาก่อนนี้เพราะว่า because they couldn't wear it at the same time in class เพราะว่ามันใส่ในคลาสไม่ได้ไงมันใส่พร้อมกันไม่ได้ก็เลยไม่ได้เห็นมาก่อนว่างั้นเถอะ You're next นะคะ You're next ต่อไปเธอจะเห็นไหมไม่อ่าน neck คืออะไร neck call หรอ neck คืออะไร neck I'm sorry, next. You're next. Zeke whispered. Harris clung and clanged his way across the stage, stiff-legged, with his antenna blinking brightly. Again, the audience applauded wildly, and the judges made some notes. Harris clung and clanged, clunked.and clanked คลังพูดไปแล้วเนาะก็คือนางใส่ชุดโรบอทมันก็เลยแบบกากอะไรของเขาเสียงยังไงวะ เสียงเหล็กมันตีกันนะเนาะโอเค antenna นะคะเอาคำนี้เสียงว่า antenna คือตัวเรดิโอตรงนี้ไม่ใช่เรดิโอสิเสาอากาศเขาเรียกว่า antenna blinking brightly ก็กระพริบแบบยังไงสว่างสวายเลยนะคะแล้วก็ again audience applauded ทุกคนก็ปรบมือให้แล้วก็ judges made some notes ก็คือน้องจัดไม่ใช่สิกรรมการเขาก็จดนู่นนี่นั่น then it was Zeke's turn คำว่า turn ในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าเลี้ยวไม่ได้หมายความว่าหัน turn ในที่นี้หมายความว่าตาของไม่ใช่ผัวยายนะไม่ใช่นะตา มันเป็นตาของฉันแล้วอะไรเงี้ย is my turn เห็นไหม is Zeke's turn ก็คือตาของ Zeke is your turn ก็คือตาของเธอโอเค then it was Zeke's turn he floated across the stage waving his tentacles in the air float ก็คือลอยนะคะลอย across the stage ก็คือลอยข้าม
ลอยบนเวทีนั่นแหละwaving แล้วก็สะบัดwaving ใช่ไหม wave โบกมือโบกไม้แต่ว่าเขาไม่มีมือไงเขามี tentacles ก็คือขาของปลาหมึกนี่นะ in the air ก็อากาศHis eyes bounced up and down and he wiggled his antenna. Zeke got a nice round of applause too นี่สังเกต bounce up and down ก็คือขึ้นลงตานางก็แบบ bounce มันคือกระเด้งเนาะที่จริงเนาะแต่ว่าจะตากระเด้งก็ไม่ได้ไงนางตาอากาศ ตาของนางก็เลยเหมือนกับมันแบบดึงดูคำนี้ค่ะ antenna เห็นปะเอกพจน์พหูพจน์ไม่ได้เกี่ยวไม่มี s ไม่ es เลยนะเป็นคำเฉพาะนะคะ irregular Zeke got a nice round of applause นะคะ nice round of applause ก็คือก็ได้รับเสียงปรบมืออย่างยิ่งดีเหมือนกันนะ When the last costume student had crossed the stage, the judges gathered in a huddle. A few minutes later, they were ready to announce the winners. The last costume student had crossed the stage ก็คือคนสุดท้ายผ่านไปแล้วใช่ไหมคะกรรมการเขาก็ gathered in a huddle รู้จัก huddle ไหม huddle คือการรวมตัวกันแบบคุยอะไรสักอย่างหนึ่งคิดภาพวอลเลย์บอลอะเวลาเราดูวอลเลย์บอลแล้วเขาขอเวลานอกแล้วเขาไป huddle กันนั่นอะคือการ huddle ก็คือการเหมือนกับไปรวมตัวกันเพื่อปรึกษาอะไรกันแบบเร็วๆไม่เกิน5นาที10นาทีอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ได้ศัพท์ใหม่นะ so gathered and huddled นะก็สุมหัวกันคุยกันปรึกษากันแล้วก็ a few minutes later เห็นไหม2-3 นาทีหลังจากนั้นก็พร้อมที่จะ announce the winner ประกาศชื่อผู้ชนะแล้วนะคะวันนี้เราจะอ่านจบดีใจมากแต่พรุ่งนี้เราจะมาอ่านเล่มส้มต่อนะ Mr. Malviny stood up and spoke. Third place goes to Zeke for his alien costume. Third place ตรงตัวเลยค่ะที่3 Third ไม่อ่านทิศนะ ไม่ติดด้วยนะ Third place goes to ที่3ไปให้ใครคะใช้กับ goes to นะคะ Zeke for his alien costume น้อง Zeke ได้ที่3ค่ะ Second place goes to เห็นไหมที่3ได้แก่ที่2ได้แก่ตรงแบบนี้เลย Second place goes to Harris for his robot costume น้อง Harris ก็ได้ที่2นะคะ robot costume and the first place goes to the Reynolds twins for their amazing dragon costumes สังเกตตรงนี้ทุกคนเวลาเป็นชื่อเราจะมีอักษรใหญ่ capital letter ใช่ไหมคะชื่อนามสกุลอะไรเงี้ยมันจะเป็นตัวอักษรใหญ่ทีนี้เวลาชื่อแล้วมี s เข้ามามันจะหมายความว่าเป็นเหมือนกับครอบครัวนั้นตระกูลนั้นโอเคไหมอย่างเช่นเธอรู้จักหนังเรื่อง We the Millers ไหม The Millers แล้วมันมี S อยู่ข้างหลังก็คือพวกเราคือครอบครัว Millers อย่างเงี้ยก็คือคนที่ชนะก็คือ Twin ใช่ไหมคะเขามาจากครอบครัว Reynolds ก็เลยมี S ใส่เข้าไปโอเค So the audience gave another loud round of applause ฝึกออกเสียง another loud round ลองเร็ว loud round ได้ไหม L กับ R The audience gave another loud round of applause and the winners were all given them medals ก็คือทุกคนผู้ชมก็ตบมือพร้อมกันดังๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ round of applause ก็คือปรบมืออีกครั้งหนึ่งเสียงดังเลยนะคะแล้วก็คนที่ชนะก็ได้เห็นป่ะ passive voice were all given the winners were all given their medals ให้ตัวเองได้ไหมทุกคนชนะให้เหรียญตัวเองได้ไหมไม่ได้ต้องถูกให้ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นก็เลยใช้เป็น passive นะคะ verb to be บวกด้วย verb ช่อง3ทุกคนก็เลยได้เหรียญของตัวเองน้องมินสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะนักเรียนหน้าห้องหายไปหลายวันนะ
medals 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 ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะมิ้นขายินดีด้วยแอบเห็นในโปรไฟล์เธอนะน้องมิ้นเขาได้เขาเรียกว่าอะไรนะโปรโมทไหมได้เลื่อนตำแหน่งไหมหรือว่าได้สอบติดใช่ไหมเก่งมากปรบมือให้กำลังใจกันค่ะต่อนี่ก็คือลูกนะจ๊ะได้ที่หนึ่งเห็นไหม medal ที่สองที่สามJack O'Lantern นะคะ Jack O'Lantern เดี๋ยวฮาโลวีนจะมาแล้วเดี๋ยวเราจะต้องแบบมีศัพท์ฮาโลวีนมาไอ้นี่กัน so ขอบคุณค่ะเก่งมากยินดีด้วยน้องมิ้น เที่ยวฉลองเลยนะคะ Chapter 10 Trick or Treat บ้านเราไม่ค่อยมีเนาะฮาโลวีนเนาะแต่ว่าบ้านเขาก็จะแบบมันเป็นเทศกาลที่ยิ่งใหญ่สำหรับเด็กๆเลยอะทุกคนจะแบบว่าจัดเต็มอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าที่ฮาโลวีนที่นั่นเขาจะแต่งเป็นแบบเขาจะแต่งตัวแบบไหนก็ได้มันไม่จำเป็นต้องเป็นผีอะมันไม่จำเป็นต้องเป็นเกี่ยวกับพวกแบบซอมบี้แวมไพร์แม่มดอะไรอย่างเงี้ยเขาจะแต่งเป็นทหารแต่งเป็นตำรวจแต่งแล้วแต่เลยที่น้องๆเด็กๆเขาอยากจะแต่งอย่างเงี้ยค่ะ เราเวลาเราเดินไปเคาะประตูใช่ไหมเขาก็จะเด็กๆเขาก็จะพูดว่า trick or treat trick or treat ง่ายๆเลยมันก็คือจะให้หลอกหรือจะให้ขนมtrick or treat นี่แหละมันมาจากคำนี้นะคะ trick ก็คือหลอกใช่ไหม treat ก็คือแบบเหมือนกับของขนมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยtrick or treat I didn't win Zeke said sounding surprised and a little disappointed Sure you did said Roxy Just because you didn't come in first doesn't mean you're not a winner. I'm happy, said Harris, pulling off his robot head. I never won anything before. This is so cool. นะคะ Zeke บอกว่า I didn't win ฉันไม่ได้ชนะนี่sounding surprised and a little disappointed. ฟังน้ำเสียงเป็นยังไงน้ำเสียงเหมือนกับ surprise ในที่นี้ไม่ได้แบบ surprise อย่างนี้นะก็นึกว่าตัวเองจะชนะไงไม่ได้ชนะก็เลยแบบdisappointed ก็คือผิดหวังนะคะ sure you did แกชนะสิเห็นป่ะ did ตรงนี้คือ did ตรงนี้เห็นป่ะ sure you did I didn't win sure you did ก็เลยหมายความว่าชนะสิทำไมจะไม่ชนะ just because you didn't come in first doesn't mean you're not a winner แค่เพราะว่าแกไม่ได้มาที่หนึ่งไม่ได้เข้าที่หนึ่งไม่ได้ชนะที่หนึ่งไม่ได้หมายความว่าแกไม่ใช่ผู้ชนะนะRoxy เป็นเด็กดี เห็นปะ just because จุด doesn't mean จุดเห็นปะโครงสร้างประโยคนะคะเธอเอาไปแต่งเอาได้ที่เหลือเนี่ย just because you say you love me doesn't mean I have to love you back เห็นปะแค่แกบอกว่าแกรักฉันไม่ได้เนี่ยเขาฉันต้องรักแกกลับนี่หว่าเนี่ยติ๊กตอกการละครมาอีกแล้ว so I'm happy นะคะ Harry's pulling off his robot head I never won anything before this is so cool ฉันไม่เคยฉันแฮปปี้เลยฉันแฮปปี้เด๋แล้วก็ถอดหัวออกใช่ไหมฉันไม่เคยชนะอะไรแบบนี้มาก่อนเลยนะเธอ I never อะไรคะต้องตามด้วยช่อง3นะI never won นะคะไม่พูดว่า I never go to คือภาษาพูดก็ใช้ได้นะภาษาพูดเขาก็ใช้ I never go แต่ถ้าตามให้ถูกหลัก grammar ต้องเป็น I never gone to หรือ I never been to แล้วแต่เนี่ยมันจะมี conflict สำหรับฉันอยู่เพราะว่าเวลาคนเรียนภาษาแล้วมันต้องแบบพอหลักการกับชีวิตจริงมันไม่เหมือนกันอะแล้ว conflict ของคุณเจสก็คือว่าเราบางทีเราสอนภาษาแล้วเราแบบจะสอนหลักการหรือจะสอนความจริงวะ ความจริงในที่หมายความว่าที่เขาใช้จริงๆอย่างเงี้ยจะมี conflict อยู่ในตัวเองนิดนึงเพราะฉะนั้นไม่เป็นไรค่ะเอาวันนั้นไว้ก่อน this is so cool หมายความว่าอะไรเจ๋งมากเลยเด้อRoxy smiled and Roxy Harris continued I promise next year the 3 of us will make our costumes together I promise ฉันสัญญาปีหน้าเนี่ยนะ 3
three of us will make our costume together ก็คือเรา3คนเนี่ยจะทำคอสตูมด้วยกันนะจ๊ะ yeah and maybe next year the three of us will win the top 3 spots ใช่แล้วก็บางทีเนี่ยไม่ใช่อาทิตย์ ปีหน้าเนี่ยเรา3คนก็อาจจะแบบได้ท็อป 3 spot เลยนะเว้ยได้ที่3ไม่ใช่ได้ทั้งหมด3ที่เลยอะไรอย่างเงี้ยThat night, the 3 friends wearing the same costume they wore to the contest went out trick or treating together. That night นะคะก็คือคืนนั้นเพื่อนทั้ง3คนก็ใส่ wearing the same costumes ก็ใส่เหมือนกันเลยชุดเดิมนะคะแล้วก็ออกไปไงคะออกไป trick or treat ด้วยกันนะจ๊ะ Ooh said one woman as she put candy into Zeke's bag.I'm sorry bag ไม่ใช่ bag เสียงยาว back คือข้างหลังหรือว่าหลัง bag คือกระเป๋านะคะ That is a wonderful costume. Why? If I didn't know any better, I would say you just landed here from another planet.Oh,said one lady. Said one woman as she put candy into Zeke's bag. ก็คือนางก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาก็ให้ขนมใช่ไหมให้ของขวัญแคนดี้ลูกอมอะไรก็ว่าไป That is a wonderful costume. โหย wonderful มากเด้อชุดเธอน่ะ Why? If I didn't know any better ประโยคนี้จำแล้วไปใช้ If I didn't know any better ถ้าฉันไม่ได้รู้ดีไปกว่านี้ไม่ได้แปลตรงตัวไม่ได้ if I didn't know any better จะหมายความว่าถ้าฉันแบบ ถ้าฉันไม่รู้อะไรเลยอย่างเงี้ยฉันก็จะคิดว่าเธออ่ะเพิ่งมาจากดาวดวงอื่นเด้อก็คือ if I didn't know any better ทีนี้ประโยค phrase มันจะมีครูจะพูดกับลูกบ่อยมากประโยคนี้ you know better เห็นไหม you know better หมายความว่าแกก็รู้ดูมันก็รู้คือทำอะไรที่แบบเวลาลูกชายทำอะไรที่แบบตลกแบบทำเขาจะใช้คำว่าอะไรอ่ะเหมือนกับดูทีวีอย่างเงี้ยเขารู้ว่าเขาต้องปิดทีวีตั้งแต่แบบ2 ทุ่ม 3 ทุ่มแต่เขาแอบดูไปจนถึง5 ทุ่มอย่างเงี้ยเวลาฉันเดินเข้าไปแล้วฉันก็จะบอกว่า you know better ก็คือเธอรู้ว่าเธอไม่สมควรที่จะทำอย่างนั้นแต่เธอยังทำคิดภาพนะทีนี้พอกลับมาในคอนเท็กซ์นี้ if I didn't know any better ถ้าฉันไม่ได้รู้ดีไปกว่านี้เนี่ยฉันก็คงจะรู้แล้วนะฉันคงจะคิดว่าแกมาจากดาวดวงอื่นเด้อthank you นะคะขอบคุณค่ะ I heard that Jeremy was grounded by his parents for that stunt with the flower grounded ถ้าดูหนังฝรั่งจะเจอบ่อยคำนี้บ้านเมืองเขาทำโทษลูกโดยการไม่ให้ออกจากบ้านนะจ๊ะไม่เกี่ยวอะไรกับพื้นนะyou grounded หมายความว่าห้ามออกจากบ้านแล้วก็ห้ามออกให้บางคนก็จะแบบให้เอามือถือยึดมือถือไว้อะไรอย่างเงี้ยก็คือห้ามออกไปไหน grounded so I heard that Jeremy was grounded ก็ห้ามออกจากบ้านเพื่อเป็นการทำโทษนะไม่ใช่แบบโรคจิตไม่ให้ออกจากบ้านอย่างนี้ไม่ใช่อย่างนั้นนะเป็นการทำโทษก็คือทำอะไรผิดมาสักอย่างก็เลยถูกลงโทษโดยการห้ามออกจากบ้านนะคะ by his parents พ่อแม่ของนางก็เป็นยังไงลงโทษนางนะ that stunt with the flower stunt ในที่นี้ไม่เกี่ยวกับ stuntman stunt ในที่นี้ก็คือพูดถึงสิ่งที่เขากระทำลงไปaction ที่เขาทำลงไป stunt they moved on to the next house he's missing Halloween this year he's missing Halloween this year เขาจะคิดถึง Halloween ปีนี้ไหมไม่ใช่นะ missing ในที่นี้แปลว่าพลาดพลาดแล้วไม่ได้มาหรอกเพราะว่าโดนขังอยู่ในบ้านไงถูกปะดูยังไงครูเจสว่ามันจะเป็นคิดถึงหรือมันจะไม่คิดถึงว่ามันจะพลาดหรือไม่พลาด miss เป็น verb จำไว้นะ miss เป็น verb หมายความว่าถ้าจะพูดว่าใครถึงคิดถึงใครเธอก็1แล้วก็ miss ไปเลยโอเคทีนี้ในกรณีนี้นี่มันเป็นเขาเรียกว่า adjective คือการ miss you are missing the point โอเค you are missing the point ก็หมายความว่าเธอกำลังพลาดสิ่งตรงนั้นไปแล้วพอมาในคอนเท็กซ์นี้ก็เลยหมายความว่านางไม่ได้มาฮาโลวีนปีนี้นะจ๊ะ It's funny he was so concerned about Zeke's costume but even Harris and the Reynolds twin beat Zeke It's funny ตลกดีนะ He was so concerned about Zeke's costume
น้องมิ้นบอก grounded ออกจากบ้านเสียงมิสซี่โอ้ขอบคุณค่ะได้แล้วฉันได้บุญแปลภาษามาแล้ววันนี้ He was so concerned about Zeke costume ก็คือเป็นไงโอ้ยยุ่งยากอยู่กับ Zeke costume ใช่ไหมตลกมากเลยเพราะว่าเกิดอะไรขึ้น Even Harris and Reynolds twin beat Zeke เพราะว่าพอจริงๆแล้วเนี่ยทั้ง Harris แล้วก็ Reynolds twin เนี่ย beat ในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าตีนะคะไม่ได้หมายความว่าอัดชกอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะคือมันหมายความว่าอย่างนั้นก็ได้แต่ context นี้ไม่ใช่ context นี้มันจะหมายความว่าเอาชนะเอาชนะ Zeke ใช่ไหมเหมือนกับเราจะพูดว่า you can't beat me on the game เห็นปะ you can't beat me on the game ก็หมายความว่าเธอชนะฉันไม่ได้หรอกในเกมฉันเก่งเกมเนี้ยThanks for reminding me Zeke said and they all laughed Thanks for reminding me รูปประโยคค่ะ Thanks มี s นะ Thanks for reminding เจอลั่นเตือนฉันขอบคุณที่เตือนฉันนะประโยคนี้เขาพูดเป็นลักษณะเหมือนกับประชดเห็นปะ น้องซีก็บอกว่าก็โอเคขอบคุณที่แบบย้ำเตือนเนอะย้ำเตือนว่าอะไรย้ำเตือนว่ามีคนชนะเราใช่ไหมAt the next house a man opened the door and said nice costumes he turned to Zeke and asked what are you supposed to be nice costume ชุดเจ๋งมากเลย he turned to Zeke and asked ก็มองไปที่น้อง Zeke แล้วก็ถามว่า what are you supposed to be มันคือตัวอะไรอ่ะ นี่คือแกแต่งตัวเป็นตัวอะไรอ่ะใช่ไหม what are you supposed to be what is that supposed to mean ประโยคsame I am supposed to be holding out my bag and getting candy from you หนูตอบแบบปากดีเลยใช่ไหมเขาถามว่าเธอแต่งตัวเป็นตัวอะไรอ่ะน้องก็เลยบอกว่าที่จริงแล้วสิ่งที่ผมควรจะเป็นก็คือ holding out my bag ก็คือถือถุงแล้วก็จะได้แคนดี้จากคุณครับผมZeke replied ตอบใช่ไหม straight faced หน้านิ่งเลยไม่ใช่หน้าตรงนะอย่าไปแปลหน้าตรงนะอันนี้คือหน้านิ่ง straight faced ก็คือไม่ได้กระดานนิ่งไม่ได้ขยับไม่ได้หัวเราะ Harris and Roxy cracked up นะคะเป็นยังไง crack up เรียนไปแล้วนะ crack up หมายถึงลั่นเลยทีเนี้ยสองคนนี้เขาอยู่ข้างหลังก็แบบขำลั่นเลย Zeke didn't understand what was funny น้อง Zeke เขาไม่เข้าใจว่าเราขำอะไรหรอนะคะ He still has a ways to go to understand humans Harris thoughtนางยังมีอีกหลายเรื่องที่จะต้องเรียนเกี่ยวกับมนุษย์โลกเรานะจ๊ะ No Zeke said Roxy he means what is your costume what is your costume Oh Zeke replied he's an alien Harris said Zeke smiled Harris เขาเป็นเอเลียนค่ะเนี่ยเพื่อนช่วยThis is one time I can say that without giving away Zeke's secret Giving away แปลว่าอะไร This is one time I can say that without giving away Zeke's secrets ก็หมายความว่าเนี่ยมันเป็นครั้งเดียวเลยนะที่ฉันจะสามารถพูดได้ว่านางเป็นเอเลี่ยนโดยที่ไม่ได้เปิดเผยความลับของน้องซีกเห็นไหม giving away ก็คือเปิดคือมันมีความหมายเยอะนะ giving away แต่ว่าใน context นี้มันหมายความว่าก็เปิดเผยความลับอะไรสักอย่างนะคะส่วนมากก็จะมากับนี้แหละ secret giving away secret giving away something that you're not supposed to be sharing but you're giving it away so Harris thought he could tell that Zeke was thinking the same thing he could tell that Zeke was thinking the same thing ก็รู้ว่าคิดเหมือนกันนะคะ then the sorceress the robot and the alien laughing and talking moved on to the next house sorceress นักเวทใช่ไหมนางแต่งเป็นแม่มดเวทมนต์อะไรสักอย่างหนึ่ง the alien the robotนางก็เดินไปด้วยกันนั่นเองจบแล้ว read อันนี้อะไรsneak peek มี sneak peek เหรอคะแป๊บนึงนะ read on for a sneak peek at the 5th book in the Alien Next Door seriesทันสีหน้า
the first catch อันนี้ไม่เดี๋ยวอ่านไปเร็วๆแล้วกันเนาะ so Harris Walker and his best friend Roxy Martinez burst out the front door of Harris's house. They clutched baseball gloves, a bat, and a ball in their hands. The sun shone brightly. The last few patches of snow had melted. The first flowers had started to sprout, and a warm breeze mixed with the last of the chilly air. It's finally nice enough outside for the first catch of the year, Harris said, as he and Roxy ran to opposite sides of his front lawn. The first catch of the year had been a tradition for Harris and Roxy. เป็นยังไงคะนางก็ เปิดน้อง Roxy แล้วน้อง Harris ก็เข้าไปเปิดไป burst out the front door ก็คือเปิดประตูบึ้งเข้าไปที่น้อง Harris เลยใช่ไหม clutch ball glove bat and ball ก็คือเป็นยังไงมี baseball glove ถุงมือ bat ไม้ตี ball ก็บอลตัวบอลใช่ไหม ตรงไหนอีก first last few patches of snow had melted หมายถึงละลายนะคะ patches ก็คือเป็นแบบเป็นกองคิดภาพออกไหมเป็นแบบเป็นที่อย่างเงี้ยก็คือหิมะมันละลายแล้วนั่นเองเหลือแค่นิดหน่อยก็เริ่มละลายลงไป The first flower has started to sprout หมายถึงบานเบ่งบานนะคะ and a warm breeze mixed with the last of the chilly air แล้วก็เริ่มได้ breeze ในที่นี้คือลมเริ่มมีลมของความอุ่นขึ้นคิดภาพออกไหมหน้าหนาวแล้วมันจะเป็น spring winter แล้วไป spring หนาวแล้วก็จะเริ่มอุ่นขึ้นเป็น spring ก็เริ่มละลายใบไม้เริ่มผลิดอกอะไรอย่างนี้เนาะ It's finally nice enough outside for the first catch of the year นะคะ finally nice enough outside ในที่สุดก็ได้เวลาสักที nice enough outside ก็คืออากาศมันดีแล้วไงที่จะไปทำอะไรที่จะ first catch of the year เขาเล่นอะไรกันน้องเล่นอะไรกันlawn ในที่นี้คือหน้าบ้านอะสวนเขาเรียกว่าอะไรสนามหญ้าหน้าบ้านอะเขาเรียกว่า lawn นะคะ lawn The first catch of the year had been a tradition เป็นประเพณีนะคะสำหรับ Harris และ Roxy ตั้งแต่ they were both old enough to throw a baseball ตั้งแต่สองคนนี้เนี่ยโตพอที่จะโยนลูกบอลได้อะ throw Roxy took a few practice swing with her bat practice คำนี้ผิดบ่อยเยอะได้ยินคนอ่านผิดบ่อยไม่ใช่ practice แล้วก็ไม่ใช่ practice okay practice so Roxy took a few practice swings with her bat ก็ซ้อมสวิงก็คือตีไม้I got this new bat for Christmas, she said. I can't wait to use it. And I got this new catcher's mitt. Harry said, pounding his fist over and over into the hard leather. Time to break it in. Mitt คือถุงมือหนาๆ catchers ก็คือถุงมือเบสบอลน่ะรู้จักใช่ไหมที่มันจะหนาๆใหญ่ๆหน่อย catcher mitts นะคะ leather คือหนังมันทำมาจากหนังนะ time to break it in break it in ในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าย่องเข้าไปหรืออะไรอย่างงี้นะหมายความว่าเวลาเราซื้อรองเท้ามาใหม่เราก็ต้องเหมือนกับให้มันยืดขึ้นนิดนึงอะไรเงี้ยเขาเรียกว่า break it in okay Roxy put down her bat and slipped on her glove she picked up the baseball and threw it right into Harry's mitt it landed with a crisp cracking sound นางก็จัดเลยเคลี้ยงเป็นยังไงคะ เคลี้ยงน้องเคลี้ยง pick up the baseball and threw it right into โอเคนางก็โยนบอลเบสบอลลูกบอลของเบสบอลเนี่ยเข้าไปเพื่อให้ทางแฮร์ริสเขาจับใช่ไหมในถุงมือใหม่ที่เขาซื้อมาที่เขามีใช่ไหม landed with a crisp ในที่นี้หมายถึงกรอบเสียงกรอบไม่ใช่หมูกรอบนะเสียงมันกรอบcrisp เสียงมันเวลาซื้ออะไรมาใหม่ๆเนาะเข้าใจเนาะ cracking sound I can't wait for trying out
อุ้ยรอไม่ไหวแล้วที่จะแบบไปเล่น tryouts นะคะ I hope I get to play catcher this year tryout เป็นเหมือนกับเกมที่เขาเล่นกันแบบช่วงระยะเวลาหนึ่งเด็กๆอะไรอย่างนี้เนาะ so I hope I get to play catcher this year หวังว่าฉันจะได้เล่นเป็นคน catcher this year นะคะ catcher ก็คือคนรับนั่นเอง Harris skipped a ground ball across the lawn Roxy took 2 steps to her right then reached over to field the ball backhanded backhanded ก็คือหลังมือ and I hope I get to play shortstop Roxy said keep making plays like that and you'll be on the team for sure Harris said keep making play like that แกทำดีมากถ้าแกเล่นแบบนี้ได้แบบเรื่อยๆเนี่ยนะแกได้ไปอยู่ในทีมแน่นอน for sure Harris and Roxy plan to try it out for the Chargers the local youth baseball team เห็นไหม local หมายถึงว่าท้องถิ่น youth หมายถึงเด็กๆวัยรุ่นก็ได้คนที่มีอายุน้อยนะคะ local youth baseball team ก็คือเป็นลีกเบสบอลเป็นทีมเบสบอลของแบบท้องถิ่นสำหรับเด็กเรียกว่า the Chargers okay the Chargers play against the other team from nearby towns play against หมายความว่าแข่งสู้กับnearby ก็คือใกล้ๆใช่ไหมเมืองใกล้ๆนั่นเอง Roxy tossed the ball high into the air pop up she yelled Harris looked up raising his glove to shield the sun from his eyes shield the sun from his eyes หมายความว่าเอามือเอาถุงมือป้องตาตัวเองแสงมันจ้าไง raise the sun from his eyes the ball started to come down hey what are you guys doing asked a voice from behind Harrisแกทำอะไรกันน่ะมีเสียงมาจากข้างหลัง It was Zeke Harris' new friend and next door neighbor who just happened to be an alien from the planet Trachis Harris knew his secret Roxy did not practicing baseball Harris replied without taking his eyes off the ball the pop-up landed in his glove with a soft thudเป็นยังไงคะ practicing baseball ก็คือก็ฝึกเล่นเบสบอลอยู่นี่ไงแล้วนางก็ reply ก็คือตอบด้วยการที่ไม่ได้เอาสายตาออกจากลูกบอลเลยก็คือตาจ้องอยู่แต่ปากตอบคิดภาพไหมแล้วมันก็เป็นยังไงคะลงมา perfectly soft thud เลยค่ะปุ๊บthud ก็คือเสียงแบบตึกอะไรพวกนี้นะ baseball Zeke asked you don't have baseball in Trachis แกไม่มี baseball หรอที่ดาว Trachis Harris and Roxy have Zeke a quick explanation of the sport. They talked about pitching, fielding, hitting, and running the bases. นางก็ explanation อธิบายให้ฟังว่าเบสบอลมันเล่นยังไง Zeke smiled. This sounds a lot like a game I used to play in Trachis. It's called bonkers. Only in bonkers, the bats are thinner and the 10 balls are put into play at the same time. 10 balls, Roxy exclaimed.10 ลูกเลยเหรอ Boy I have got visit Trachis sometimes ฉันจะต้องไปที่ Trachis ต้องไปเล่นแล้วล่ะนะ Well it is pretty far away Zeke said glancing sillily at Harris เลิกลัก If Roxy only knew how far ใช่ไหม If you only knew Harris thought Hey do you want to play catch too Harris asked Zeke I do, he said. I miss playing bonkers, but I don't have a glove. No problem, said Harris. He ran into the house and brought out one of his old gloves. You can use this ถ้าใช้นี่ได้นะจ๊ะ Great, said Zeke, slipping the glove onto his hand. Play ball, shouted Harris. จบยัง Yeah! จบแล้วเธอ Trick or treat alien next door นะคะขอบคุณมากเลยวันนี้พรุ่งนี้มาอ่านเรื่องปวดหัวต่อเรายังอ่านกันไม่จบใช่ไหมเรื่องนี้พอดีวันนี้คุณจะอยากอ่านตรงนี้ให้จบจะได้ไปช่องสีแดงนะจะได้เรียบร้อยไปเป็นเรื่องOkay, Con, I got to go. Maybe I come back later tonight or this evening. I'm not sure, but hopefully you guys have a wonderful day for the rest of the time and enjoy your long weekend as always. I will be back. ถ้าฉันไม่มาวันนี้ตอนเย็นๆฉันอาจจะมา
ไม่ใช่ฉันจะกลับมาใหม่วันพรุ่งนี้นะคะช่วงประมาณ10 โมงนิดๆนะจ๊ะขอบคุณมากเลยนะคะทุกคนขอบคุณรอนนี่ขอบคุณคุณคิมบี้ขอบคุณทหารน้อยของใจค่ะคุณน้องมินถ้ายังอยู่นะขอบคุณมากเลยนะน้องซีถ้ายังอยู่ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนเลยไม่ได้ทักทายกันก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะถือว่าเราใจต่อใจกันคุณธนากรขอบคุณค่ะคุณลุซีนาขอบคุณมากเลยค่ะแล้วกลับมาเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะจ๊ะเดี๋ยวเราจะพาอ่านเล่มส้มกันยากปวดหัวอีกแล้วโอเค Alright guys have a wonderful day I gotta go bye